ลิฟต์ผีสิงที่ตึกแถวแห่งหนึ่งในย่านใจกลางเมืองมีลิฟต์ที่ขึ้นชื่อว่าผีสิงเป็นที่เล่าลือกันว่าใครก็ตามที่ขึ้นลิฟต์ตัวนี้ในเวลากลางคืนจะพบกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆนานามาวันหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแพรวต้องไปทำงานล่วงเวลาเธอจึงต้องขึ้นลิฟต์ตัวนี้ในเวลาประมาณตีสองแพรวเป็นหญิงสาวอายุประมาณ25 ปีทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเธอเป็นคนรูปร่างผอมสูงผิวขาวผมยาวสลวยแพรวเป็นคนขยันขันแข็งทำงานเก่งแต่เธอเป็นคนขี้กลัวมากเธอทำงานล่วงเวลาเพื่อเตรียมงานนำเสนอให้กับลูกค้าเธอจึงต้องทำงานจนดึกดื่นแพรวทำงานจนเหน็ดเหนื่อยจนรู้สึกหิวและง่วงนอนมากแต่เธอก็พยายามอดทนทำงานต่อไปเวลาประมาณตีสองแพรวก็ทำงานเสร็จเธอจึงเก็บของและกำลังจะกลับบ้านตึกแถวแห่งนี้มีลิฟต์เพียงตัวเดียวแพรวจึงตัดสินใจขึ้นลิฟต์กลับบ้านแพรวกดปุ่มลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ชั้น5ลิฟต์เริ่มทำงานตามปกติแต่ทันใดนั้นไฟในลิฟต์ก็ดับลงแพรวยืนอยู่ในความมืดมิดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีแพรวพยายามรวบรวมความกล้าค่อยๆก้าวไปข้างหน้าเธอคลำหาปุ่มเปิดไฟแต่ก็ไม่พบแพรวเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเธอพยายามเรียกขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอยืนอยู่ในความมืดมิดอยู่นานหลายนาทีในที่สุดไฟในลิฟต์ก็กลับมาสว่างอีกครั้งแพรวมองไปรอบๆลิฟต์เห็นเพียงความว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาของใครสักคนแพรวรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อยเธอกดปุ่มลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ชั้น5อีกครั้งลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นแต่ทันใดนั้นไฟก็ดับลงอีกครั้งแพรวตกใจมากเธอพยายามกดปุ่มลิฟต์เพื่อหยุดแต่ก็ไม่เป็นผลลิฟต์ยังคงเคลื่อนตัวขึ้นเรื่อยๆแพรวเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงชั้น5ลิฟต์ก็หยุดลงแล้วประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเปิดออกแพรวก้าวออกจากลิฟต์ด้วยความโล่งใจแต่เธอก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อพบว่าลิฟต์ไม่ได้มาหยุดที่ชั้น5แต่กลับมาหยุดที่ชั้นใต้ดินแพรวมองไปรอบๆชั้นใต้ดินเห็นเพียงความมืดมิดเธอรวบรวมความกล้าค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนดังมาจากทางด้านหลังแพรวหันไปมองก็เห็นร่างเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแพรวตกใจมากพยายามเรียกขอความช่วยเหลืออีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความกลัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีทันใดนั้นร่างเงาผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองแพรวด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าดวงตาของร่างเงาผู้หญิงคนนั้นช่างดูลึกลับและน่ากลัวแพรวรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตเธอไม่สามารถขยับตัวได้ร่างเงาผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้าหาแพรวพยายามหนีแต่เธอกลับไม่สามารถขยับตัวได้
ร่างเงาผู้หญิงคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าแพรว เธอเอื้อมมือมาจับใบหน้าของแพรว แพรวรู้สึกเหมือนโดนไฟฟ้าช็อต เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้น แพรวก็รู้สึกตัว เธอพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนพื้นลิฟต์ ไฟในลิฟต์สว่างอยู่ตามปกติ แพรวลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล เธอมองไปรอบๆลิฟต์ ก็ไม่เห็นร่างเงาผู้หญิงคนนั้นอีกเลย แพรวรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เธอรีบกดปุ่มลิฟต์เพื่อขึ้นไปที่ชั้น 5 ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้น แพรวมองออกไปนอกลิฟต์ เธอเห็นแสงสว่างจากภายนอกลิฟต์ ไม่นานนักลิฟต์ก็มาถึงชั้น 5 พอลิฟต์หยุดลงประตูลิฟต์ก็เปิดออก แพรวก้าวลงจากลิฟต์ด้วยความโล่งใจ เธอวิ่งออกจากตึกไปอย่างเร็วที่สุด แพรววิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านของเธอ แพรวเข้าไปในบ้านอย่างเร็วที่สุด เธอล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนา แล้วรีบเข้านอน แพรวนอนไม่หลับทั้งคืน เธอฝันเห็นร่างเงาผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น แพรวตื่นมาด้วยความอ่อนเพลีย เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนเพราะแพรวเหนื่อยล้า แต่แพรวกลับเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นคือความจริง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ